เมื่อเร็วๆนี้พม่าประสบกับแผ่นดินไหวขนาด 6.8 ริกเตอร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชานทำให้เกิดความตื่นตระหนกในประชาชนและส่งผลกระทบต่อโครงสร้างพื้นฐานหลายแห่งหลายคนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนเพื่อความปลอดภัยข้อมูลเบื้องต้นระบุว่ามีผู้บาดเจ็บหลายสิบคนและความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนก็ไม่น้อยการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงแบบนี้การสื่อสารและการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างรวดเร็วเพื่อให้ผู้ประสบภัยได้รับการดูแลอย่างทันท่วงที่นี่คือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในอนาคต